วันนี้เราจะมาทำขนมหวานดั้งเดิมของอิตาลีในรูปแบบที่แตกต่างออกไปนั่นก็คือพานาคอตต้าแตงโมนั่นเองพานาคอตต้าเป็นขนมหวานสัญชาติอิตาเลียนที่ทำขึ้นจากเฮฟวี่ครีมน้ำตาลและวานิลลาเตรียมต้อนรับความเป็นอิตาลีเข้าบ้านคุณด้วยการสาธิตการทำพานาคอตต้าแตงโมทีละขั้นตอนจากสตูดิโออาหาร